มหาโจรห้าจำพวกภิกขุทั้งหลายมหาโจรห้าจำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลกห้าจำพวกเป็นอย่างไรคือภิกขุทั้งหลายมหาโจรบางคนในโลกนี้ย่อมปรารถนาอย่างนี้ว่าเมื่อไรหนอเราจักเป็นผู้อันบุรุษ100หรือ1,000แวดล้อมแล้วท่องเที่ยวไปในหมู่บ้านนิคมและราชธานีเบียดเบียนเองให้ผู้อื่นเบียดเบียนตัดเองให้ผู้อื่นตัดเผาผลาญเองให้ผู้อื่นเผาผลาญสมัยต่อมาเขาเป็นผู้อันบุรุษ100หรือ1,000แวดล้อมแล้วเที่ยวไปในหมู่บ้านนิคมและราชธานีเบียดเบียนเองให้ผู้อื่นเบียดเบียนตัดเองให้ผู้อื่นตัดเผาผลาญเองให้ผู้อื่นเผาผลาญฉันใดภิกขุทั้งหลายภิกขุผู้เลวทรามบางรูปในธรรมวินัยนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกันแลย่อมปรารถนาอย่างนี้ว่าเมื่อไรหนอเราจึงจักเป็นผู้อันภิกขุ100หรือ1,000แวดล้อมแล้วเที่ยวจาริกไปในหมู่บ้านนิคมและราชธานีอันคฤหัสถ์และบรรพชิตสักการะเคารพนับถือบูชายำเกรงได้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคีลานะปัจจัยเภสัชบริขารสมัยต่อมาเธอเป็นผู้อันภิกขุ100หรือ1,000แวดล้อมแล้วเที่ยวจาริกไปในหมู่บ้านนิคมและราชธานีอันคฤหัสถ์และบรรพชิตสักการะเคารพนับถือบูชายำเกรงแล้วได้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคีลานะปัจจัยเภสัชบริขารทั้งหลายภิกขุทั้งหลายนี้เป็นมหาโจรจำพวกที่มีปรากฏอยู่ในโลกภิกขุทั้งหลายอีกข้อภิกขุผู้เลวทรามบางรูปในธรรมวินัยนี้เล่าเรียนธรรมวินัยอันตถาคตประกาศแล้วย่อมอวดอ้างว่าเป็นของตนภิกขุทั้งหลายนี้เป็นมหาโจรจำพวกที่มีปรากฏอยู่ในโลกภิกขุทั้งหลายอีกข้อภิกขุผู้เลวทรามบางรูปในธรรมวินัยนี้ย่อมตามกำจัดเพื่อนพรหมจารีผู้หมดจดผู้ประพฤติพรหมจรรย์อันบริสุทธิ์อยู่ด้วยธรรมอันเป็นข้าศึกแก่พรหมจรรย์อันหามูลมิได้ภิกขุทั้งหลายนี้เป็นมหาโจรจำพวกที่มีปรากฏอยู่ในโลกภิกขุทั้งหลายอีกข้อภิกขุผู้เลวทรามบางรูปในธรรมวินัยนี้ย่อมสงเคราะห์เกลี้ยกล่อมคฤหัสถ์ทั้งหลายด้วยครุภัณฑ์ครุบริขารของสงฆ์คืออารามพื้นที่อารามวิหารพื้นที่วิหารเตียงตั่งฟูกหมอนหม้อโลหะอ่างโลหะกระถางโลหะกระทะโลหะมีดขวานผึ่งจอบสว่านเถาวัลย์ไม้ไผ่หญ้ามุงกระต่ายหญ้าปล้องหญ้าสามัญดินเหนียวเครื่องไม้เครื่องดินภิกขุทั้งหลายนี้เป็นมหาโจรจำพวกที่มีปรากฏอยู่ในโลกภิกขุทั้งหลายภิกขุผู้กล่าวอวดอุตริมนุสธรรมอันไม่มีอยู่อันไม่เป็นจริงนี้จัดเป็นยอดมหาโจรในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะภิกขุนั้นฉันก้อนข้าวของชาวแว่นแคว้นด้วยอาการแห่งคนขโมยอริยบุคคลไม่ทำเดรัจฉานวิชาอริยบุคคลจะเจตนางดเว้นจากมิจฉาอาชีวะภิกขุทั้งหลายบรรดาองค์ทั้ง7นั้นสัมมาทิฏฐิย่อมเป็นธรรมนำหน้าก็สัมมาทิฏฐิย่อมเป็นธรรมนำหน้าเป็นอย่างไรคือภิกขุรู้จักมิจฉาอาชีวะว่ามิจฉาอาชีวะรู้จักสัมมาอาชีวะว่าสัมมาอาชีวะความรู้ของเธอนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิภิกขุทั้งหลาย
ก็มิจฉาอาชีวะเป็นอย่างไรคือการโกงการล่อลวงการตลบตะแลงการยอมมอบตนในทางผิดการเอาลาภต่อลาภนี้มิจฉาอาชีวะภิกขุทั้งหลายก็สัมมาอาชีวะเป็นอย่างไรภิกขุทั้งหลายเรากล่าวสัมมาอาชีวะเป็นสองอย่างคือสัมมาอาชีวะที่ยังเป็นสาสวะเป็นส่วนแห่งบุญเป็นผลแก่ขันธ์อย่างหนึ่งสัมมาอาชีวะของพระอริยะที่เป็นอนาสวะเป็นโลกุตระเป็นองค์มรรคอย่างหนึ่งภิกขุทั้งหลายก็สัมมาอาชีวะที่ยังเป็นสาสวะเป็นส่วนแห่งบุญให้ผลแก่ขันธ์เป็นอย่างไรคืออริยสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมละมิจฉาอาชีวะเลี้ยงชีพด้วยสัมมาอาชีวะภิกขุทั้งหลายนี้สัมมาอาชีวะที่ยังเป็นสาสวะเป็นส่วนแห่งบุญให้ผลแก่ขันธ์ภิกขุทั้งหลายก็สัมมาอาชีวะของพระอริยะที่เป็นอนาสวะเป็นโลกุตระเป็นองค์มรรคเป็นอย่างไรภิกขุทั้งหลายความงดความเว้นเจตนางดเว้นจากมิจฉาอาชีวะของภิกขุผู้มีจิตไกลข้าศึกมีจิตหาอาสวะมิได้พรั่งพร้อมด้วยอริยมรรคเจริญอริยมรรคอยู่นี้แลสัมมาอาชีวะของพระอริยะที่เป็นอนาสวะเป็นโลกุตระเป็นองค์มรรคภิกขุนั้นย่อมพยายามเพื่อละมิจฉาอาชีวะเพื่อบรรลุสัมมาอาชีวะความพยายามของเธอนั้นเป็นสัมมาวายามะภิกขุนั้นมีสติละมิจฉาอาชีวะได้มีสติบรรลุสัมมาอาชีวะอยู่สติของเธอนั้นเป็นสัมมาสติด้วยอาการนี้ทำ3ประการนี้คือสัมมาทิฏฐิสัมมาวายามะสัมมาสติย่อมห้อมล้อมเป็นไปตามสัมมาอาชีวะของภิกขุนั้นภิกขุทั้งหลายบรรดาองค์ทั้ง7นั้นสัมมาทิฏฐิย่อมเป็นธรรมนำหน้าก็สัมมาทิฏฐิย่อมเป็นธรรมนำหน้าอย่างไรคือเมื่อมีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะจึงพอเหมาะได้เมื่อมีสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาจึงพอเหมาะได้เมื่อมีสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะจึงพอเหมาะได้เมื่อมีสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะจึงพอเหมาะได้เมื่อมีสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะจึงพอเหมาะได้เมื่อมีสัมมาวายามะสัมมาสติจึงพอเหมาะได้เมื่อมีสัมมาสติสัมมาสมาธิจึงพอเหมาะได้เมื่อมีสัมมาสมาธิสัมมาญาณะจึงพอเหมาะได้เมื่อมีสัมมาญาณะสัมมาวิมุตติจึงพอเหมาะได้ภิกขุทั้งหลายด้วยประการนี้แลพระเสขะผู้ประกอบด้วยองค์8จึงเป็นพระอรหันต์ผู้ประกอบด้วยองค์10ภิกขุทั้งหลายบรรดาองค์ทั้ง7นั้นสัมมาทิฏฐิย่อมเป็นธรรมนำหน้าก็สัมมาทิฏฐิย่อมเป็นธรรมนำหน้าอย่างไรคือผู้มีสัมมาทิฏฐิย่อมเป็นอันสลัดมิจฉาทิฏฐิได้ทั้งอกุศลธรรมอันเป็นบาปเป็นอเนกบรรดามีเพราะมิจฉาทิฏฐิเป็นปัจจัยนั้นก็เป็นอันผู้มีสัมมาทิฏฐิสลัดได้แล้วและกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์เพราะสัมมาทิฏฐิเป็นปัจจัยผู้มีสัมมาสังกัปปะย่อมเป็นอันสลัดมิจฉาสังกัปปะได้ทั้งอกุศลธรรมอันเป็นบาปเป็นอเนกบรรดามีเพราะมิจฉาสังกัปปะเป็นปัจจัยนั้นก็เป็นอันผู้มีสัมมาสังกัปปะสลัดได้แล้วและกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์เพราะสัมมาสังกัปปะเป็นปัจจัยผู้มีสัมมาวาจาย่อมเป็นอันสลัดมิจฉาวาจาได้ทั้งอกุศลธรรมอันเป็นบาปเป็นอเนกบรรดามีเพราะมิจฉาวาจาเป็นปัจจัยนั้นก็เป็นอันผู้มีสัมมาวาจาสลัดได้แล้วและกุศลธรรมเป็นอเนก
ย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์เพราะสัมมาวาจาเป็นปัจจัยผู้มีสัมมากัมมันตะย่อมเป็นอันสลัดมิจฉากัมมันตะได้ทั้งอกุศลธรรมอันเป็นบาปเป็นอเนกบรรดามีเพราะมิจฉากัมมันตะเป็นปัจจัยนั้นก็เป็นอันผู้มีสัมมากัมมันตะสลัดได้แล้วและกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์เพราะสัมมากัมมันตะเป็นปัจจัยผู้มีสัมมาอาชีวะย่อมเป็นอันสลัดมิจฉาอาชีวะได้ทั้งอกุศลธรรมอันเป็นบาปเป็นอเนกบรรดามีเพราะมิจฉาอาชีวะเป็นปัจจัยนั้นก็เป็นอันผู้มีสัมมาอาชีวะสลัดได้แล้วและกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์เพราะสัมมาอาชีวะเป็นปัจจัยผู้มีสัมมาวายามะย่อมเป็นอันสลัดมิจฉาวายามะได้ทั้งอกุศลธรรมอันเป็นบาปเป็นอเนกบรรดามีเพราะมิจฉาวายามะเป็นปัจจัยนั้นก็เป็นอันผู้มีสัมมาวายามะสลัดได้แล้วและกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์เพราะสัมมาวายามะเป็นปัจจัยผู้มีสัมมาสติย่อมเป็นอันสลัดมิจฉาสติได้ทั้งอกุศลธรรมอันเป็นบาปเป็นอเนกบรรดามีเพราะมิจฉาสติเป็นปัจจัยนั้นก็เป็นอันผู้มีสัมมาสติสลัดได้แล้วและกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์เพราะสัมมาสติเป็นปัจจัยผู้มีสัมมาสมาธิย่อมเป็นอันสลัดมิจฉาสมาธิได้ทั้งอกุศลธรรมอันเป็นบาปเป็นอเนกบรรดามีเพราะมิจฉาสมาธิเป็นปัจจัยนั้นก็เป็นอันผู้มีสัมมาสมาธิสลัดได้แล้วและกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์เพราะสัมมาสมาธิเป็นปัจจัยผู้มีสัมมาญาณะย่อมเป็นอันสลัดมิจฉาญาณะได้ทั้งอกุศลธรรมอันเป็นบาปเป็นอเนกบรรดามีเพราะมิจฉาญาณะเป็นปัจจัยนั้นก็เป็นอันผู้มีสัมมาญาณะสลัดได้แล้วและกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์เพราะสัมมาญาณะเป็นปัจจัยผู้มีสัมมาวิมุตติย่อมเป็นอันสลัดมิจฉาวิมุตติได้ทั้งอกุศลธรรมเป็นบาปเป็นอเนกบรรดามีเพราะมิจฉาวิมุตติเป็นปัจจัยนั้นก็เป็นอันผู้มีสัมมาวิมุตติสลัดได้แล้วและกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์เพราะสัมมาวิมุตติเป็นปัจจัยภิกขุทั้งหลายด้วยประการนี้แลจึงเป็นธรรมฝ่ายกุศล20ฝ่ายอกุศล20ชื่อธรรมบรรยายมหาจัตตารีสกะอันเราให้เป็นไปแล้วสมณะหรือพราหมณ์หรือเทวดาหรือมารหรือพรหมหรือใครๆในโลกจะให้เป็นไปไม่ได้ภิกขุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์ผู้ใดผู้หนึ่งพึงสำคัญที่จะติเตียนคัดค้านธรรมบรรยายมหาจัตตารีสกะนี้การกล่าวก่อนและการกล่าวตามกัน10ประการอันชอบด้วยเหตุของสมณะหรือพราหมณ์ผู้นั้นย่อมถึงฐานะน่าตำหนิในปัจจุบันเทียวถ้าใครติเตียนสัมมาทิฏฐิเขาก็ต้องบูชาสรรเสริญท่านสมณพราหมณ์ผู้มีมิจฉาทิฏฐิถ้าใครติเตียนสัมมาสังกัปปะเขาก็ต้องบูชาสรรเสริญท่านสมณพราหมณ์ผู้มีมิจฉาสังกัปปะถ้าใครติเตียนสัมมาวาจาเขาก็ต้องบูชาสรรเสริญท่านสมณพราหมณ์ผู้มีมิจฉาวาจาถ้าใครติเตียนสัมมากัมมันตะเขาก็ต้องบูชาสรรเสริญท่านสมณพราหมณ์ผู้มีมิจฉากัมมันตะถ้าใครติเตียนสัมมาอาชีวะเขาก็ต้องบูชาสรรเสริญท่านสมณพราหมณ์ผู้มีมิจฉาอาชีวะถ้าใครติเตียนสัมมาวายามะเขาก็ต้องบูชาสรรเสริญท่านสมณพราหมณ์ผู้มีมิจฉาวายามะถ้าใครติเตียนสัมมาสติเขาก็ต้องบูชาสรรเสริญท่านสมณพราหมณ์ผู้มีมิจฉาสติถ้า
ถ้าใครติเตียนสัมมาสมาธิเขาก็ต้องบูชาสรรเสริญท่านสมณพราหมณ์ผู้มีมิจฉาสมาธิถ้าใครติเตียนสัมมาญาณะเขาก็ต้องบูชาสรรเสริญท่านสมณพราหมณ์ผู้มีมิจฉาญาณะถ้าใครติเตียนสัมมาวิมุตติเขาก็ต้องบูชาสรรเสริญท่านสมณพราหมณ์ผู้มีมิจฉาวิมุตติภิกขุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์พวกใดพวกหนึ่งพึงสำคัญที่จะติเตียนคัดค้านธรรมบรรยายมหาจัตตารีสกะนี้การกล่าวก่อนและการกล่าวตามกัน10ประการอันชอบด้วยเหตุของสมณะหรือพราหมณ์พวกนั้นย่อมถึงฐานะน่าตำหนิในปัจจุบันเทียวภิกขุทั้งหลายแม้พวกอัสสะและพวกพัญญะชาวอุกละชนบทซึ่งเป็นอเหตุกวาทะคือความเชื่อว่าไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้วอกิริยวาทะคือเชื่อว่าผลของการทำดีทำชั่วไม่มีนัตถิกวาทะคือเชื่อว่าไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีชาติหน้าไม่มีอะไรอีกหลังจากตายก็ยังสำคัญที่จะไม่ติเตียนไม่คัดค้านธรรมบรรยายมหาจัตตารีสกะนั่นเพราะเหตุไรเพราะกลัวถูกนินทาถูกว่าร้ายและถูกก่อความ